ย่างของเนื้อปลาถือเป็นเอกลักษณ์เป็นอย่างมากทั้งกลิ่นหอมของผิวปลาที่ไหม้และกลิ่นจากห้วงลึกของท้องมหาสมุทรรวมกับกลิ่นของน้ำซุปจากผักชีราวกับเสียงเพลงอันยั่วยวนจากไซเรนให้นักเดินเรืออย่างพวกเรามุ่งเข้าหาอย่างไม่ลังเลแม่ของผมคอยบอกเสมอว่ากินปลาเยอะๆจะได้ฉลาดในชีวิตนี้ผมกินปลามาเกินกว่าจะนับได้แต่ไม่ว่าจะกี่พันกี่หมื่นตัวกลิ่นหอมและรสชาติของมันก็ยังเติมเต็มความปรารถนาให้กับผมได้ทุกครั้งว่าแต่ถ้าเราทานปลาเยอะๆแล้วเราจะฉลาดขึ้นจริงไหมวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันที่ร้าน Aquila Restaurant Thailand ครับผมขอปลาหิมะย่างกับหน่อไม้ฝรั่งและผักอ่อนในน้ำซุปผักชีฝรั่งกระเทียมและน้ำสลัดขิงรสเผ็ดครับได้ครับชื่อยาวขนาดนี้ผมอยากรู้จริงๆว่าทำยังไงทำอย่างนี้ครับเมนูนี้ของเรานะครับก็จะใช้ปลาสโนว์ฟิชนะครับปลาสโนว์ฟิชที่เราใช้ก็จะเป็นปลาสโนว์ฟิชสายพันธุ์ชิลินซีบาสมาจากประเทศฝรั่งเศสนะครับซึ่งจะมีเนื้อที่ขาวแล้วก็นุ่มแล้วก็หวานนะครับจากนั้นเราก็จะนำปลาสโนว์ฟิชเนี่ยนะครับหมักแค่เกลือพริกไทยแล้วก็ไปย่างบนกระทะนะครับแล้วก็เสิร์ฟกับน้ำซุปผักชีฝรั่งและกระเทียมนะครับโดยวิธีการทำก็คือเราจะใช้กระเทียมไปเจียวในกระทะก่อนนะครับพอได้กลิ่นกระเทียมจนหอมแล้วก็ผมก็จะเอากระเทียมออกมานะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็จะผัดผักอ่อนต่างๆหลายๆชนิดนะครับจะมีทั้ง baby cabbage มี baby red radish มี asparagus นะครับแล้วก็มีfennel นะครับก็เอานำไปผัดในน้ำมันกระเทียมนั้นต่อเมนูนี้เราก็จะเสิร์ฟกับหอยตลับด้วยเพื่อเพิ่มรสชาติแล้วก็รสสัมผัสนะครับพอผัดจนผักสุกแล้วเราก็จะใส่น้ำสต๊อกลงไปหลังจากนั้นเราก็จะใส่ปลาโอแห้งนะครับเป็นผงปลาโอแห้งนะครับเพื่อปรุงรสชาติของน้ำสต๊อกนะครับเพราะว่าคอนเซปต์ร้านของเรานะครับจะเป็นยุโรเปียนแล้วก็เอเชียนทวิสต์นะครับผมจะใช้วัตถุดิบของเอเชียบางอย่างที่คิดว่าเหมาะกับจานนั้นๆมาใช้เป็นส่วนประกอบของอาหารในร้านด้วยนะครับพอเราได้น้ำซุปกระเทียมผักชีฝรั่งแล้วจากนั้นเราจะไปทำตัว dressing ของปลานะครับคือจะใช้พอนสุขิงแล้วก็พริกนะครับชื่อว่า spicy ginger dressing นะครับวิธีทำก็คือพอนสุของเราเนี่ยเราก็จะทำเองด้วยโดยวิธีการก็จะใช้ซีอิ๊วขาวเป็นไลท์ซอยซอสนะครับจะใช้ซีอิ๊วขาวที่ไม่เค็มมากนะครับแล้วก็หมักกับน้ำมะนาวเหลืองแล้วก็ส้มนะครับทิ้งไว้1คืนแล้วเราก็จะเอามาใช้ได้โดยที่เราก็จะมาผสมกับขิงขูดลงไปแล้วก็พริกป่นต้นหอมผักชีกระเทียมหอมแดงนำไปเป็นเดรสซิ่งของปลาครับหลังจากนั้นเราก็จะมีเบซิลออยล์โดยการทำเอาอิตาเลียนเบซิลไปปั่นกับน้ำมันแล้วก็เรามากรองเอาแต่น้ำมันของเบซิลเพื่อไปราดลงบนตัวปลาเพื่อให้ได้กลิ่นอโรมากลิ่นหอมของโหระพาอิตาเลียนนะครับอย่างนั้นเองสินะถ้าพูดถึงปลาหิมะแล้วเนี่ยก็มีอยู่2ประเภทใหญ่ๆที่นำมาเสิร์ฟให้กับลูกค้ากันนะครับอย่างแรกเลยก็คือกินดาระของญี่ปุ่นส่วนปลาอีกชนิดหนึ่งที่นิยมมากเช่นกันก็คือปลาชิเลียนซีบาสหรือพาตาโกเนียนทูธฟิชแอนตาร์กติกทูธฟิชแบล็กเฮกไอซ์ฟิชที่แบ่งตามประเภทแหล่งที่มาครับผมส่วนร้านแห่งนี้เขาเลือกใช้ปลาพาตาโกเนียนทูธฟิชจะตุ๋นต้มนึ่งก็อร่อยรสชาติเนื้อปลามีความหวานเนื้อละเอียดละลายในปากปลาชนิดนี้มักจะพบได้ตามแถบมหาสมุทรอุดมไปด้วยไขมันไม่อิ่มตัวซึ่งช่วยในการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายด้วยนะครับการทานปลาเนี่ยก็จะได้คุณประโยชน์ต่อร่างกายหลายอย่างนะครับนอกจากจะได้กรดอะมิโนจำเป็นโปรตีนที่มีคุณภาพสูงต่อร่างกายเราแล้วเราก็ยังจะได้กรดไขมันไม่อิ่มตัวประเภทโอเมก้า 3ด้วยครับซึ่งอันนี้ก็จะช่วยส่งเสริมสุขภาพของสมองและระบบประสาทของเราด้วยครับจากหลายการศึกษาพบว่าโอเมก้า 3เนี่ยจะมีผลมากๆในวัยที่กำลังพัฒนาสมองอย่างเช่นวัยเด็กเป็นต้นแต่ในทุกช่วงวัยเอง
ก็ช่วยในการเสริมสร้างระบบประสาทของเราได้ด้วยเช่นกัน กินปลาแล้วฉลาดจริงไหมอันนี้ความฉลาดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยครับอันแรกเลยเรานึกก่อนว่าถ้าความฉลาดหรือสมองที่ทำงานที่ดีแล้วเนี่ยเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งการกินปลากินกรดไขมันที่มันมีคุณภาพดีๆพวกนี้ก็เหมือนจะทำให้ฮาร์ดแวร์ของเราเนี่ยดีนะฮะแต่ถ้าสมมติว่าการทำงานที่มันสมบูรณ์ความคิดที่ไวความจำที่จำได้ดีติดทนนานใช่ไหมฮะอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับการฝึกฝนด้วยครับแล้วก็ยังมีปัจจัยอื่นๆร่วมด้วยอย่างเช่นการออกกำลังกายการนอนหลับให้เพียงพอแล้วก็การมีอารมณ์ที่ดีด้วยครับผมนี่มันหอมเหลือเกินหรือว่าจะเป็นความลับเบื้องหลังความเย้ายวนของอาหารจานนี้กันนะจะทนไม่ไหวแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วครับความรู้สึกนี้มันคืออะไรกันความเวิ้งว้างและปริศนาแห่งท้องทะเลอันไม่มีที่สิ้นสุดมนุษย์ผู้โง่เขลาจะต้องไขว่คว้าสิ่งใดอีกในเมื่อสิ่งมหัศจรรย์จากโลกใต้บาดาลถูกนำมาวางอยู่ในจานนี้แล้วช่างน่าประทับใจจริงๆครับเมนูที่มีมาตั้งแต่สมัยมนุษย์เพิ่งหัดล่าสัตว์อย่างปลาย่างที่ผ่านกระบวนการผลิตซ้ำและรังสรรค์จนเกิดเป็นรสชาติใหม่เปรียบได้กับแอนดี้วอร์ฮอลแห่งวงการอาหารทะเลนี่สินะวิวัฒนาการของมนุษยชาติ